เลยโอ้โคตรค่ะ นี่แหละเข้าใจมากเลยเอาเก็บขึ้นเอายกเลยก่อนแม่นลองนี่ละบัตรเป็นชุดนี่ยิงมาเตือนนี่ของบัตรเป็นเลย2.5เนาะบัตร2 คูณ 2.5 2นี่ปันอันนี้ อ๋อเป็นนี่เนาะ ปันอันนี้เลย เป็นไซส์นู่นบ้านเนาะสมุน บ้านหลัดบ้าน อันนี้ไซส์ดึงธรรมดาแต่ว่าไซส์ม มัน อเตอร์นี่ค่าแรงนุ่นเนาะก็ เราทำน้ำเดี๋ยวพาไปเช่ไปแช่ทรายหมดเลยบัตรนี่กระเดา แต่ ตลุ่มมู แต่ต้องซีมาแบบทำแรงอีกเนี่ยจะได้เป็นชุดนู้น ตีมูพี่น้องเลย เปลี่ยนโมก็ จำมูพี่น้องเมื่อวาน นี่ไซส์ดำแบบนี้ บ้านใส่ที่ไหน อันนี้ไซส์เลยอันนี้ไซส์25นี่กระโดดใส่50ตัดไว้เลยเนี่ย25นี่ก็เตรียมตัวได้เนาะ ปกติมาได้แต่ไทยซินนี้อันนี้อันนี้ นี่มีไทยซินมือแบบนี้ครีมไทยสมอมอันนู้นมีแต่มีสู้จะมัดอะไรพันเจนมวยเนาะตัวซีตุ้ยเนี่ยพันเจนกีตาร์กระมุมเจนทนเยอะเตยตัวยังไงจักรตัวสุดเราก้าวซ้ำต้นกระดิ่งอย่างโยโมฟังเจนมวยอ่ะเดี๋ยวนะมาเลยจุดซีอะไรเงี้ยบ้าง ครับพี่ช้างให้พี่แกซื้อมาเลยวันนี้ซื้อมาก็